เช้าสบายดีกลับมาพบกันอีกแล้วกับมาละครสอนทวงศ์นักเรียนทุนฟูลไบรท์ระดับปริญญาโทเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยลอยล่าชิคาโกรัฐอิลลินอยส์เป็นนักศึกษาปริญญาโทปีที่หนึ่งนะอ่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็จะมีหมู่และก็รุ่นน้องหลายๆคนถามว่าอยากสมัครทุนฟูลไบรท์อะไรเฮ็ดจังไดจึงจะได้ทุนฟูลไบรท์แล้วก็มาเรียนอยู่อเมริกาคำตอบก็คือบ่ยากและก็บ่ง่ายเกินไปสำหรับผู้ใดที่มีความตั้งใจเนาะเดี๋ยวมื้อนี้จะมาอธิบาย process ของการสมัครทุน Fulbright ให้กับทุกๆคนได้ฟังเนาะจากประสบการณ์ตัวจริงที่ตัวเองผ่านมาแล้วก็ได้มาเรียนอยู่อเมริกาเนาะโอเคสำหรับทุน Fulbright แล้วเนาะในแต่ละปีสถานทูตอเมริกาประจำลาวเนาะเพิ่นจะเปิดทุน Fulbright ในต้นปีเนาะหรือว่าเดือน1หรือว่าเดือน2เพิ่นก็จะประกาศทุนหลังจากเพิ่นประกาศทุนแล้วเขาก็จะต้องเขียนใบสมัครหรือว่า application form ส่งหาสถานทูตอเมริกาแล้วเพิ่นก็จะหับเอาหลังจากนั้นเพิ่นก็จะปิด application เนาะหลังจากเพิ่นปิด application แล้วเพิ่นก็จะประกาศว่าผู้ใดผ่านไปถึงขั้น screening test เนาะถ้าหากเขาผ่านขั้น screening test แล้วเขาก็จะเข้าไปยังinterview session เนาะหลังจากเขาเสียงผ่านก็จะเป็นรอบสอบสัมภาษณ์หลังจากรอบสอบสัมภาษณ์ปุ๊บเพิ่นก็จะประกาศว่าผู้ใดสัมภาษณ์ผ่านสำหรับประเทศลาวในแต่ละปีรัฐบาลเพิ่นจะให้อยู่4ทุน1ปีเพิ่นให้4ทุนเท่านั้นเองเนาะแล้วก็จะมีตัวสำรองอยู่ประมาณ 1-3 คนแต่โดยส่วนใหญ่แล้วเพิ่นก็จะให้เพียงแต่ primary candidate 4 คนทำอิฐเท่านั้นเนาะหลังจากที่เฮาผ่าน screening test สัมภาษณ์ผ่านแล้วเขาก็จะเข้าไปถึงขั้นเกี่ยม TOEFL test เนาะ TOEFL test เป็นเทสภาษาอังกฤษของอเมริกาเนาะในอเมริกาแล้วเพิ่นจะรับแต่ TOEFL test เพิ่นบ่ค่อยจะรับ IELTS แต่มันก็ขึ้นกับมหาลัยคือกันเนาะโดยเฉพาะแมนอยู่ในอเมริกาเพิ่นจะรับเอา TOEFL test เนาะโดยเฉพาะนักเรียนที่เรียนระดับปริญญาโท TOEFL test จะต้องสูงประมาณ80ขึ้นไปเนาะแต่มันก็ขึ้นกับแต่ละโรงเรียนว่าจะเอาคะแนน TOEFL ซ้ำใดหลังจากที่เขาสอบสัมภาษณ์แล้วเขาก็จะไปเกี่ยมTOEFL เนาะสถานทูตอเมริกาเพิ่นจะจ่ายเงินค่า TOEFL preparation ให้เขาแล้วเขาก็จะไปเรียนอยู่ที่เวียงจันทน์ College เป็นเวลา1 เดือนปลายแล้วแต่คอร์สที่เพิ่นดีไซน์มาหลังจากเขาเกี่ยมตัวแล้วก็จะไปเสง TOEFL test เนาะการเสง TOEFL เขาบ่ควรให้คะแนนหลุด80เนาะเพราะว่าคะแนน TOEFL จะมีอยู่สูงสุดก็คือ120เนาะ TOEFL จะมีอยู่4ภาคก็คือ reading listening speaking แล้วก็ writing แต่ละภาคจะมีอยู่30คะแนนรวมกันทั้ง4ภาคก็คือ120คะแนนเขาจะต้องได้คะแนน TOEFL 80ของ120เนาะถ้าหากผู้ใดที่เส็งได้คะแนนหลายกว่า80ก็ถือว่าดีแห่งสูงเท่าใดแห่งดีนะเพราะว่าเขาจะได้มหาวิทยาลัยที่ดีหลังจากเขาเส็ง TOEFL แล้วเขาก็จะไปเกี่ยม GRE หรือว่า GMAT สำหรับ GRE แมนสำหรับวีซ่าที่บ่เกี่ยวกับตัวเลขเนาะจะเป็น Social Science สำหรับ GMAT ก็จะเป็นวีซ่าสำหรับพวก Engineer พวก Business พวก Human Resources ประมาณนั้นเนาะก็แล้วแต่สาขาของเขาที่จะไปเรียนหลังจากเสง TOEFL เสง GRE แล้วเขาก็จะประกอบฟอร์มทุน Fulbright โดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกาซึ่งมันจะแตกต่างจากแอปพลิเคชันที่เขาส่งหาสถานทูตเนาะตัวนี้เป็นเอกสารของทุน Fulbright โดยเฉพาะเขาก็จะเขียนฟอร์มสมัครทุน Fulbright เนาะจะเป็นออนไลน์หรือว่า Fulbright Embark เนาะตัวนี้เขาจะดึงฟอร์มออนไลน์แล้วก็อัปโหลดเอกสารต่างๆเข้าไป CV research proposal TOEFL test GRE หรือว่า GMAT เข้าไปในเอกสารแล้วก็ส่งให้สถานทูตอเมริกาประจำลาวแล้วทางสถานทูตเพิ่นก็จะprocess ต่อไปทุกๆอย่างจะต้องแล้วภายในเดือน12ของปีนั้นเนาะก็คือเพิ่นเปิดทุนเดือน1หรือว่าเดือน2 screening test ประมาณเดือน3เดือน4หรือว่าเดือน5
แล้วก็สัมภาษณ์ประมาณเดือน5เดือน6เดือน7ประกาศว่าผู้ใดผ่านได้รับทุนก็จะมาประมาณเดือน7เดือน8เนาะสำหรับเกียม TOEFL ก็ประมาณ1เดือนปลายก็จะประมาณอยู่เดือน8หรือว่าเดือน9ในเดือน10เขาก็จะเสก TOEFL แล้วเนาะแล้วก็จะเกี่ยมGRE หรือว่า GMAT เป็นเวลา2เดือนก็คือเดือน10เดือน11เขาเกี่ยม GMAT หรือว่า GRE เนาะและเดือน12เขาก็จะไปเสกผลคะแนนออกมาก็คือประกอบฟอร์มทุกๆอย่างให้แล้วภายในเดือน12แล้วเดือนหนึ่งของปีต่อไปทางสถานทูตอเมริกาเพิ่นก็จะประสานงานกับทางFulbright Office อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนาะเพิ่นจะส่งฟอร์มเอกสารของเขาไปให้มหาวิทยาลัยต่างๆที่อยู่ในอเมริกาและเขาก็จะฟังเบิ่งว่าเขาจะได้โรงเรียนใดเนาะสำหรับการเลือกมหาวิทยาลัยอยู่อเมริกาแม่นเพิ่นจะให้อยู่3มหาลัยที่อยากไปเรียนเนาะเขาก็ลิสต์ออกไป1 2 3บางคนก็ได้มหาวิทยาลัยที่ตัวเองต้องการแต่ว่าบางคนก็บ่ได้แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าทุน Fulbright เป็นทุนที่ค่อนข้างแตกต่างจากทุนอื่นๆที่อยู่ในลาวเนาะทุน Fulbright จะช่วย 50% แล้วก็อีก 50% แม่น scholarship จากโรงเรียนนั้นถ้าหากเฮาได้ทุนก็คือเฮาได้ scholarship ของโรงเรียนที่เฮาจะไปเรียนและอีก 50% แม่นทุน Fulbright จ่ายให้ง่ายๆก็คือเขาได้รับ scholarship เรียนอยู่โรงเรียนและเขาได้รับเงินเดือนจากทุน Fulbright ก็คือเป็น 100% ที่เขาได้มาเรียนตัวอย่างคือน้อยเองเนาะน้อยมาเรียนอยู่มหาวิทยาลัย Loyola ก็คือได้ scholarship ของมหาลัย Loyola และอีก 50% ก็คือได้เงินเดือนจากทุน Fulbright และอันก็คือคำอธิบายเกี่ยวกับทุน Fulbright ที่อยู่ในลาวเนาะและมีอีกเนาะหลังจากเดือนหนึ่งที่เพิ่นส่งเอกสารไปแล้วเขาก็จะต้องได้ท่าการประกาศทุนประมาณ3เดือนเนาะเพิ่นจะประกาศทุน Fulbright ว่าผู้ใดได้ไปเรียนอยู่เรียนใดประมาณกลางเดือน5ของแต่ละปีหลังจากเพิ่นได้รับข่าวจากมหาวิทยาลัยที่เขาได้ทุนแล้วนะเพิ่นก็จะส่งเอกสารซึ่งเป็น Fulbright contract มาให้เราเซ็นสัญญาเขาก็จะเซ็นแล้วก็ส่งกลับคืนให้ทางสถานทูตและสถานทูตอเมริกาประจำลาวเพิ่นก็จะส่งให้ทางFulbright Office อยู่ที่สหรัฐอเมริกาเนาะแล้วประมาณเดือน7หรือว่าเดือน8เขาก็จะออกเดินทางจากลาวมาอเมริกาสำหรับผู้ใดที่ได้คะแนน TOEFL ต่ำกว่า100จะต้องได้เกียรติ Pre-Academic Program หรือว่าเกียรติภาษาอังกฤษประมาณ1เดือนก่อนเข้าเรียนเนาะถ้าผู้ใดได้คะแนนหลายแล้วก็จะบ่ได้เกียรติ Pre-Academic สำหรับตัวเองแล้วต้องได้เกียรติ Pre-Academic เพราะว่าคะแนน TOEFL บ่ฮอด100แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะเฮามาเรียนเฮาก็จะเก่งขึ้นและนั่นก็คือ process ของทุน Fulbright อยู่ในลาวและจะเฮ็ดอีกคลิปหน้าเจาะลึกเคล็ดลับในการเอาทุน Fulbright ให้ทุกๆคนได้รู้อีกหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนสำหรับหมู่เพื่อนหรือว่าน้องๆผู้ใดที่อยากสมัครทุน Fulbright แล้วก็มาเรียนอยู่อเมริกาขอให้ทุกคนโชคดีพบกันในคลิปหน้า